เคยไปมาหรือยังวันนี้หนิงชวนมาวัดกำลังขึ้นจุดชมวิวสุดจึ้งวิว360องศาแบบนี้จุดชมวิวเขาแดงอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดทางเดินขึ้นเขาเล่นเอาอะดรีนาลีนหลั่งแต่ขึ้นมาแล้วรับรองความสวยวิวทะเลทอดยาวสุดตามองอีกด้านก็เจอกับภูเขาลูกน้อยใหญ่สลับซับซ้อนอยู่ตรงหน้ามองลงมายังเห็นบ้านเขาแดงและคลองเขาแดงอีกด้วยมาอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดต้องแวะมานะคะ